มาที่สวนที่ส่วนตัวที่สุดนี่ก็เป็นสวนที่มันยังคงมีลักษณะของเนินใช่เหมือนฝั่งโน้นนะใช่แต่ก็จะรู้สึกว่าด้วยการที่มันปลูกอันนี้เป็นหนวดปลาดุกใช่ไหมใช่หนวดปลาดุกมันทำให้การใช้งานแตกต่างเลยอันนี้เราจะไม่สามารถไปนั่งไปอะไรได้ใช่วัตถุประสงค์ก็คือคงแค่อยากให้มองไม่ได้อยากให้นั่งเพราะว่าตรงนี้เราก็จะมีเก้าอี้มีพื้นที่ที่เป็นระเบียงเอาเสื่อมาปูนอนได้อะไรอย่างเงี้ยคอนเซปต์ของตรงนี้เหมือนอยู่ใต้เงาไม้ซึ่งบ้านหลายๆหลังเนี่ยไม่ค่อยได้ฟีลลิ่งของการได้นั่งอยู่ใต้ต้นไม้พวกตัวหนวดปลาดุกอะไรเงี้ยมันเลยโดนดีไซน์มาเป็นลักษณะของเราอยากได้ต้นไม้ที่เป็นเหมือนใบยาวนิดนึงเวลาสมมติลมพัดเนี่ยมันก็จะผิวตามสร้าง texture นิดนึงเพราะว่าเวลาเรานั่งตรงเนี้ยมันอยู่ในระดับต่ำระดับสายตาอันนี้เลือกเป็นจิกน้ำใช่ไหมฮะใช่2ตัวนี้จะเป็นจิกน้ำเพราะว่าเราพยายามอยากโชว์โคนเราก็อยากให้ใบมันใหญ่นิดนึงดูแลรักษาง่ายถ้าเอาใบเล็กๆมาเดี๋ยวกวาดเยอะโซนนี้โดยรอบฝั่งตรงนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นหนึ่งพื้นที่ที่มันค่อนข้างจะเปิดโล่งนะไม่ได้มีการปิดทึบใช่แต่ว่าถ้าแกเห็นตรงนี้จะเห็นนะเราว่าฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านเราก็พยายามเปิดให้เพื่อนบ้านเห็นเราได้บ้างนิดนึงจากชั้น2แต่ว่าแน่นอนเรายืนตรงนี้เราไม่เห็นหน้าต่างเพื่อนบ้านเลยแต่เพื่อนบ้านอาจจะเห็นยอดไม้ของเราเราก็ลมยังผ่านไปที่เพื่อนบ้านได้ไอ้ผนังที่เป็นผนังฟีเจอร์ของเราที่ผนังอิฐที่มีรูเนี่ยก็อนุญาตให้ลมมันผ่านเขาออกได้เหมือนกันแล้วพอมันล้อมอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นคอร์ดส่วนตัวจริงๆมันจะไม่เหมือนอีกคอร์ดหนึ่งจะมีความโป่งเยอะกว่าของตะแกรงรั้วแต่นี้จะทึบกว่าพอมันทึบกว่าปุ๊บมันเลย private ขึ้นแงนหน้าขึ้นไปเห็นระเบียงชั้น2ของห้องคุณแม่ที่เป็นห้องทำงานห้องการฝีมือแหละเวลาลูกอ่านหนังสือข้างล่างที่ระเบียงตรงนี้มันมีปฏิสัมพันธ์ได้ง่ายขึ้นเนี่ยหน้าไปคุยกันได้หรือแม้กระทั่งคุณพ่อนอนอยู่ในโถงบันไดข้างใต้โถงบันไดจะเป็นเหมือนคอนเซปต์เหมือนบ้านเรือนไทยนิดนึงจะมีตังมีเบาะนั่งนอนได้เปิดประตูตรงนี้ยาวทั้งหมดเราจะเห็นการปฏิสัมพันธ์ของสเปซระหว่างพื้นที่ใต้บันไดไหลมาที่แลนด์สเคปแล้วไหลขึ้นไปที่ชั้น2คือมันหมายความว่าคนในครอบครัวเนี่ยไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของบ้านเนี่ยมันคุยกันได้หมดเป็นการออกแบบที่ทำให้เกิดการเชื่อมโยงกันของคนในบ้านนะใช่โอเคครับจากตรงนี้เดี๋ยวให้อาร์ตพาขึ้นไปชั้น2บ้างนะโอเคได้เลยครับขึ้นมาชั้น2แล้วเนาะใช่ก็เปิดเห็นต้นหลิวที่ทะลุมาจากข้างล่างจริงๆมันคือเซมิไพรเวทของข้างล่างแต่พอขึ้นมาชั้น2ปุ๊บกลายเป็นไพรเวทเลยเพราะเรามีปราสาทอีกอันล้อมให้อาร์ตพูดถึงโถงบันไดนิดนึงก่อนนะย้อนกลับไปเพราะเรารู้สึกว่าบันไดก็เป็นส่วนหนึ่งของบ้านที่ดีไซน์น่าสนใจแล้วก็เรื่องของโทนสีมันค่อนข้างจะมาทางแบบออกแบบน้ำตาลในโทนที่สว่างสุดคือคอนเซปต์เนี่ยคือเราอยากให้เข้ามาจาก living room เนี่ยนอกจากเห็นสวนเห็นห้องนั่งเล่นเห็นเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นเป็นจุดเด่นละบันไดก็เป็นจุดที่น่าสนใจอันนึงของบ้านที่เวลาเราทำบันไดสวยๆเนาะมันก็สร้างกิมมิคของบ้านได้อันนี้ก็เราอยากให้ดูเหมือนเป็นลักษณะเหมือนเป็นฟีเจอร์แต่ว่าเป็นฟีเจอร์ที่มันใช้สอยได้ราวกันตกบันไดหรือแม้กระทั่งลูกตั้งลูกนอนบันไดเนี่ยจะเห็นว่าเป็นขั้นเสียบเข้าไปที่ผนังอยู่ในโลเคชันที่ลิงก์กับตัวพื้นที่ทำครัวเพราะบางทีคุณแม่นั่งทำครัวหรือคุณพ่ออยู่ใต้บันไดนั่งเล่นอยู่ลูกอาจจะมานั่งบนขั้นบันไดเราต้องเข้าใจว่าบันไดในบ้านอ่ะมันไม่เหมือนบันไดสาธารณะคือบางครั้งทุกอย่างในบ้านของเรามันนั่งได้หมดเราก็เลยอยากเหมือนดีไซน์บันไดเนี่ยมันสามารถเป็นอะไรได้มากกว่าคำว่าบันไดไหมมันก็เลยโดนเขียนเป็นลักษณะของที่นั่งได้ด้วยเหมือนกันนะครับมานั่งแล้วก็ราวกันตกถึงเป็นกระจกใสเพื่อที่ให้มองทะลุออกไปเห็นสวนแล้วก็ถ้าสมมุติเราเดินขึ้นมาตะกี้ที่พาแกร็บเดินขึ้นมาถึงตรงชานพักราวกันตกจะเปลี่ยนเป็นทึบละเพราะเรานี่คือทึบเลยใช่เพราะเราอยากให้แขกหรือเจ้าของบ้านเองเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าการที่เราเลี้ยวตัวขึ้นมาจะขึ้นมาพาร์ทบนเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่แห่งความเป็นส่วนตัวละราวกันตกมันเลยเหมือนเป็นทึบเพื่อจะล้อมสเปซของเราให้เริ่มรู้สึกรีแลกซ์ลงไพรเวทมากขึ้นแล้วก็ไม่เห็นขั้นบันไดจากคนที่เข้ามาในบ้านเราโชว์ขั้นบันไดแค่ครึ่งเดียวแต่หลังจากนั้นจะไม่เห็นขั้นบันไดละมันก็เลยสร้างเป็นความน่าสนใจขึ้น
แล้วก็ไอ้พื้นที่ใต้บันไดเนาะที่ตอนแรกบอกแก๊ปว่าเฮ้ยหลายๆงานที่เราออกแบบบางทีพื้นที่ใต้บันไดเนี่ยมันก็จะเป็นสวนกรวด เป็นสวนมีต้นไม้หรือมีสเกลเจอร์มีงานอาร์ตวางแต่ว่าไม่ได้ใช้งานนะไม่ได้ใช้งานเป็นเรื่องของความสวยงามแต่หลังเนี้ยก็มองในมุมกลับกันว่าเฮ้ยเวลาเราทำบ้านเนี่ยเราอยากให้คนในครอบครัวเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กันมากที่สุดอย่างที่บอกหลังเนี้ยเล่นกับเรื่องของปฏิสัมพันธ์ด้านนอกเราเล่นปฏิสัมพันธ์ของคนในชุมชนแต่ด้านในเนี่ยเราเล่นเรื่องของปฏิสัมพันธ์ของคนในครอบครัวดังนั้นทุกที่ของบ้านต้องใช้งานได้เพื่อส่งเสริมกันแล้วเราเชื่อว่าทุกคนมีโลกส่วนตัวของตัวเองพื้นที่ใต้บันไดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมุมอับหลายคนอาจจะทำห้องเก็บของทำสวนทำอะไรก็แล้วแต่หลังเนี้ยเราอยากทำเป็นฟังก์ชันให้คนหรือสมาชิกในครอบครัวสามารถไปนั่งใต้บันไดนอนเป็นเหมือนตั่งแบบเรือนไทยสังเกตว่าพื้นกับตัวตั่งเนี่ยมันถึงถูกเปลี่ยนฟินิชชิ่งเป็นไม้เพื่อให้รู้สึกซอฟต์ลงห้องนั่งเล่นโดยส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่จะนั่งบนโซฟาหรือเต็มที่ก็นอนบนโซฟานอนเสร็จปวดคอยใช่ไม่สบายใช่อันนี้จะนอนก็ได้หรือจะนั่งเล่นคอมก็ได้เห็นวิวเห็นสวนเห็นคนในครอบครัวทำครัวมันเป็นจุดหนึ่งที่เราชอบนะเรารู้สึกว่าเราถ้าเกิดเราอยู่บ้านหลังนี้เราก็จะนอนมุมนี้บ่อยใช่น่าจะเป็นจุดที่ป๊อปปูล่าที่สุดในบ้านด้วยสเปซคือพอมันใต้บันไดมันค่อนข้างจะแบบถูกบีบกดจากด้านบนแต่ว่าในมุมนึงรู้สึกว่ามันก็คืออบล้อมแล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันน่าเข้าไปซุกตัวนอนอะไรแบบนี้ถูกต้องเลยซึ่งอันนี้สำคัญก็อย่างที่แก๊ปได้ฟีลลิ่งนั้นคือเราอยากให้มันเกิดสเปซอย่างนั้นเหมือนสเปซสมัยตอนเป็นเด็กๆที่เด็กชอบเข้าไปมุดอยู่ใต้โต๊ะเอาผ้าคลุมมาคลุมตัวคลุมโต๊ะแล้วเหมือนเป็นเต็นท์เหมือนเป็นบ้านของตัวเองเราว่ามนุษย์เนี่ยมันต้องการสเปซที่เป็นส่วนตัวนิดนึงจุดเนี้ยคือจุดที่ตอบโจทย์ตรงนั้นได้จริงๆจะเห็นว่าการดีไซน์ของอาร์ตเนี่ยมันพยายามสะท้อนความหลากหลายความแตกต่างของฟังก์ชันชัดเจนนะอย่างสวนที่อาร์ตบอกว่าสวนฝั่งนึงใช้งานแบบนึงสวนฝั่งนึงใช้งานแบบนึงอันนี้สมมุติว่าเราเทียบไอ้จุดพื้นที่ใต้บันไดกับพอขึ้นมาด้านบนชั้น2ตรงนี้อันนี้เป็นพื้นที่เหมือนเป็น Family Room มันก็เป็นลักษณะการใช้งานคนละแบบนะถูกต้องเลยตรงนี้จะนอนก็นอนได้แต่ก็คนละฟีลกันอะไรเงี้ยถูกครับทีนี้เราขอเชื่อมขึ้นมาชั้น2เลยกันว่าการออกแบบแบ่งเป็นอะไรบ้างทั้ง Family Room แล้วก็ห้องตรงนี้เห็นเป็นโถงยาวนะแต่เป็นห้องอะไรบ้างถ้าแกขึ้นมาเดินมาข้างล่างเนี่ยจะเห็นเลยว่าไม่มีทีวีนะบ้านหลังนี้ใช่จุดเดียวที่มีทีวีคือห้อง Family Room แม้กระทั่งห้องนอนใหญ่ก็ไม่มีทีวีไม่มีด้วยคือบ้านหลังเนี้ยมันโดนออกแบบมาในบริบทที่อย่างที่บอกแหละฟังก์ชันมันก็คือบ้านปกติที่มีห้องนอน4-5 ห้องแต่ว่าฟังก์ชันหนึ่งที่เราว่ามันน่าสนใจที่เจ้าของบ้านรีเควสก็คือการซอยห้องนอนนี่แหละห้องนอนด้านหลังนี่คือคอริดอร์มีห้องนอนทั้งหมด3ห้องที่หน้าตาเหมือนกันขนาดเท่ากันเป๊ะเลเยอร์เดียวกันเลยเหมือนโรงแรมก็คือเข้าไปเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องน้ำแล้วก็ตู้เสื้อผ้าแล้วก็เจอเตียงแล้วก็มีโต๊ะหน้าทีวีที่สามารถนั่งทำงานได้ typical โรงแรม typical โรงแรมเลยเพราะว่าลูกๆเนี่ยโตกันหมดละแล้วก็บางครั้งลูกบางคนอยู่ต่างประเทศกลับมาอยู่เดือนหนึ่งหรือคือระยะเวลาในการอยู่บ้านอาจจะไม่ได้นานเหมือนบ้านที่อยู่ประจำดังนั้นการทำ typical ห้องแบบเนี้ยค่อนข้างจะตอบโจทย์ความ flexibleของน้องๆแต่ละคนพอสมควรห้องนอนใหญ่ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งดังนั้นการออกแบบเลเยอร์ด้านบนเนี่ยมันเหมือนเราพยายามทำให้คนอยู่ในห้องตัวเองให้น้อยที่สุดห้องนอนมีหน้าที่ไว้แค่นอนถ้าเราออกแบบห้องนอนให้มีความเป็นส่วนตัวหรือมีโลกส่วนตัวสูงจนเกินไปปัญหาก็คือทุกคนจะอยู่แต่ในห้องนอนตัวเองจนมันทำลายปฏิสัมพันธ์ของความเป็นครอบครัวบ้านหลังเนี้ยเจ้าของบ้านก็เลยเหมือนอยากจะรีเควสว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยใช้เวลาในห้องนอนให้น้อยที่สุดใช้เพราะเป็นห้องนอนคือต้องนอนดังนั้นพื้นที่ Family Room มันเลยโดนออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยต้องมาใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้รวมกันจะบอกว่าพื้นที่ตรงนี้จริงๆเหมือน1ห้องนอนเลยนะใช่คือให้ขนาดใหญ่เลยแหละใช่ถ้าเราดูเนี่ยเรารู้สึกว่า Family Room นี่มันก็น่าจะขนาดพอๆกับห้องนอนหรืออาจจะใหญ่กว่าไหมจริงๆด้วยสัดส่วนอาจจะใหญ่กว่านิดนึงอาจจะ 1.5 เท่าของหน้ากว้างนะครับเพราะว่าอยากให้ทุกคนมารวมในนี้แล้วก็เป็นลดพื้นที่ที่เป็นนั่งเล่นของตัวเองออกจากห้องนอนพาร์ทตรงนี้มันก็เลยเหมือนเป็นคอริดอร์เพื่อแยกเข้าห้องแต่ละคนแต่ว่ามันก็จะมีตู้เสื้อผ้าไม่ใช่ตู้เสื้อผ้าสิตู้เก็บของซ่อน
เป็นพื้นที่เก็บของให้เยอะมากยาวทั้งคอริดอร์คือใครอยากจะมีของส่วนตัวบางอย่างที่เก็บจากข้างในไม่พอมาเก็บข้างนอกมันก็ดูเรียบร้อยขึ้นคอริดอร์ก็ไม่ได้เป็นแค่คอริดอร์ต่อไปละแล้วปลายสุดของโถนั่นคือห้องเก็บของรวมแล้วก็อีกซ้ายมือเป็นห้องทำงานที่เราเห็นจากคอร์ดเมื่อกี้นะใช่ห้องทำงานคุณแม่เป็นห้องงานฝีมือจริงๆอีกจุดหนึ่งที่เรารู้สึกก็คือพอห้องนอนมันอยู่ตำแหน่งเนี้ยเวลาเขาออกจากห้องมาทุกคนเนี่ยอย่างแรกเลยคือเห็นสวนฝั่งนี้นะแล้วก็ฝั่งนั้นเองก็เป็นระเบียงเหมือนกันนะเหมือนแผ่ห้องนอนออกแล้วก็ทำให้ได้ประโยชน์จากสวน2ฝั่งเลยใช่คือขึ้นบันไดมาเนี่ยถ้าเมื่อสักครู่แก๊ปจะเห็นเนาะว่าขึ้นมาปุ๊บตาเราพ้นพื้นเมื่อไหร่เห็นสวนทันทีเพราะนั่นคือ perception ที่เราออกแบบไว้เลยว่าคุณเลี้ยวตัวคุณต้องเห็นสวนเลยแล้วก็พอมุมนี้ก่อนจะแตะเข้าห้องตัวเองก็ยังคงเห็นสวนนี้อีกด้วยทุกคนตอนออกจากห้องต้องเห็นสวนโอเคเลยครับจากตรงนี้เดี๋ยวให้อาร์ตพาไปดูห้องนอนหลักซึ่งจะอยู่ด้านหลังด้านหลังโอเคครับครับอันนี้ก็จะเป็นระเบียงด้านนอกของห้องนอนใหญ่ให้อาร์ตเล่าถึงดีไซน์ของห้องนอนหน่อยคือภายในนี่เรียบแล้วก็คลีนมากเลยนะใช่เขาอยู่อย่างนี้จริงๆเลยนะห้องนอนเนี่ยเฟอร์นิเจอร์คือมีเตียงหมอนแล้วก็อาร์มแชร์1ตัวนี่แหละอย่างที่เราบอกว่าคอนเซปต์ของบ้านมันไม่ได้เกิดจากเรานะต้องบอกก่อนมันเกิดจากเจ้าของบ้านจริงๆมันถึงห้องนอนมีไว้เพื่อนอนแล้วก็ให้ทุกคนใช้พื้นที่ส่วนกลางเป็นหลักแต่ส่วนหนึ่งคือด้วยความที่อาร์ตดีไซน์แบบตู้เก็บของให้เยอะจริงๆนะจากที่เห็นมาทั้งบ้านเลยแล้วเมื่อกี้ก็แบบได้เห็นพี่เจ้าของก็บอกเองด้วยบอกว่าแบบใช่คือดีไซน์ไว้ดีมากก็เข้าใจแหละเวลาเราทำบ้านมาถึงจุดหนึ่งเราจะรู้แล้วห้องหรือตู้เก็บของเนี่ยสำคัญเลยยิ่งถ้าบ้านสมัยใหม่แล้วบ้านเนียบๆเนี่ยคือมันง่ายที่สุดละอะไรก็แล้วแต่โยนใส่ตู้เก็บของปิดแล้วจบเพราะบางทีเอามาวางไว้ข้างนอกก็เกะกะด้วยหนึ่งแล้วก็บางทีฝุ่นอะไรพวกนี้เองก็เป็นวิธีที่ใช้ประโยชน์ของตู้เก็บของให้คุ้มที่สุดส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ริมผนังทั้งหมดเลยทีนี้พอเราออกมาจะเห็นว่าระเบียงเนี่ยมันเชื่อมกับระเบียงของ Family Room ด้วยใช่ตอนแรกเราก็คิดว่ามันเชื่อมไปถึงห้องนอนตรงนั้นด้วยเลยไหมแต่จริงๆห้องนอนของลูกๆอีก3ห้องนั้นไม่ได้เชื่อมกันไม่ได้เชื่อมกันส่วนกั้นอยู่ใช่คือคอนเซปต์เนี่ยเราอยากให้เหมือน Family Room เนี่ยมันเป็นของ Family ก็จริงแต่บางครั้งนะถ้าลูกๆไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังเนี้ยแบบว่าไปทำงานกันข้างนอกหรือไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศเนี่ย Living Room เนี่ยมันจะเหมือนเป็น Living Room ของห้อง Master Bedroom ไปโดยปริยายด้านนอกเนี่ยเราถึงล้อมฟาซาดล้อมสวนอีกทีนึงจากสวนเดิมที่อย่างที่เราบอกนะข้างล่างเนี่ยเป็นเซมิไพรเวทเมื่อใดที่ยอดต้นไม้สูงขึ้นแล้วเราล้อมอีกเลเยอร์หนึ่งกลายเป็นไพรเวทโซนทันทีเลยเอายอดต้นไม้มาเป็นไพรเวทแต่โคนต้นไม้เป็นเซมิไพรเวทไปแล้วเวลาเราอยู่ในห้องนอนเนี่ยมันเหมือนอีกสเปซนึงเลยล้อมเพื่อนบ้านมองไม่เห็นฟาซาดสามารถเปิดปิดได้เราไม่ต้องปิดผ้าม่านตลอดเวลาในแก๊ปยืนกับเราตรงนี้เห็นป่ะลมมันโฟตลอดเลยลมดีเลยแล้วตรงนี้ก็คืออย่างที่อาร์ตบอกคือมันอันนี้เปิดให้ดูจริงๆปิดได้หมดปิดได้ครับแล้วตรงนี้ก็คือคอร์ดด้านหลังที่ private ที่สุดนะตรงห้องทำงานใช่แล้วต้นไม้ก็ลอยสูงขึ้นมาอีกหน่อยแล้วก็แน่นอนแหละเวลาลมมันโฟเนี่ยบางทีเราอยากจะนอนกลางวันสมมตินะกลางวันที่นอนในห้องนอนเนี่ยเราไม่อยากเปิดแอร์เราก็อย่างเงี้ยลมมันก็จะโฟเข้าได้เราก็ไม่ต้องปิดม่านแล้วก็เนี่ยตรงนี้สามารถเดินออกไปที่ระเบียงด้านนอกได้เหมือนกันนะครับซึ่งเป็นหลังคาดาดฟ้าของห้องคุณย่าด้านล่างเผื่อว่าอนาคตอยากจะต่อเติมหรือทำอะไรฟังก์ชันตรงนี้เพิ่มก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันได้เหมือนกันซึ่งเผื่อไว้ในอนาคตถือว่าดีไซน์พื้นที่ตรงนี้มาดีแล้วก็ต้นไม้จากชั้น1ก็ขึ้นมาให้ประโยชน์จากชั้น2ในอีกรูปแบบหนึ่งที่อาร์ตบอกเป็น private court แล้วก็จริงๆตอนเราอยู่ข้างล่างเราก็มองไม่เห็นนะว่ามุมนี้มันก็จะเป็นยังไงถูกปิดทึบแล้วใช่คืออันนึงที่เราเรียนรู้นะครับก็คือจริงๆต้นไม้เนี่ยมันไม่ได้สวยในบอดี้ที่บางครั้งเนี่ยต้องยอมรับจริงเวลาเราทำบ้านถ้าบ้านเราไม่ได้ใหญ่แบบ 4-5 ไร่อ่ะการที่เราจะเห็นต้นไม้เต็มฟอร์มตั้งแต่โคนถึงยอดมันน้อยมากเลยเพราะมันต้องการระยะในการมองแต่ว่าพอที่มันไม่ได้ใหญ่แล้วเราเลือกที่จะโฟกัสฟอร์มต้นไม้ให้ได้ถูกจุดอ่ะมันกลายเป็นว่าต้นไม้1ต้นอ่ะ
แก๊ปจะเห็นมันได้ 2-3 มุมมองอย่างขึ้นมาข้างบนเนี้ยเรายืนอยู่ตรงเนี้ยมันจะรู้สึกโหเดินบนสะพานที่เอามือจับยอดไม้ได้เป็นยอดไม้แล้วหลิวก็ผิวใบส่วนหนึ่งมันก็ไปผิวอยู่ด้านล่างแล้วก็เห็นโคนต้นแต่พอเราอยู่ณจุดเนี้ยไม่จำเป็นต้องเห็นโคนต้นเราอยากเห็นยอดต้นไม้แล้วแถมยังช่วยพรางสายตาจากเพื่อนบ้านเรามีระแนงแล้วก็จริงแต่เรามีหลิวเพื่อทอนสเกลคำว่าทอนสเกลหมายความว่าแทนที่เราจะเห็นฟาซาดขาวๆทั้งหมดมันก็แข็งไปนิดนึงพอมันเป็นห้องนอนเราก็อยากให้มันดูซอฟต์ลงไอ้พวกนี้มันช่วยทอนสเกลได้หมดเลยแล้วกลางคืนเมื่อก่อนที่เราอัดเทปเนี่ยที่แก๊ปถามนะว่าฟาซาดพวกนี้เวลาเราเปิดไฟตอนกลางคืนคนข้างนอกมองเห็นเราไหมต้องบอกว่าถ้าคนอยู่ชั้นหนึ่งมองขึ้นมาเนี่ยเวลาเราเปิดไฟเนี่ยจากการที่เรารีเซ็ตบาโคนี่ระเบียงต่างๆเนี่ยเขาจะเห็นแค่ฝ้าเพดานเราแต่แน่นอนเพื่อนบ้านเราบางทีมันอยู่ชั้น2ชั้น3เขาอาจจะมองทะลุได้อันนี้ต้องยอมรับว่าระแนงเนี่ยไม่สามารถกันได้ถึงขั้นในระยะที่เพื่อนบ้านในระดับเดียวกันมองทะลุเข้ามาแต่แน่นอนมองเข้ามาปุ๊บเรายังผ่านต้นไม้อีกเลเยอร์หนึ่งอันนี้จะเริ่มกันได้แล้วก็ถือว่ามีการคิดเรื่องการมองเห็นเยอะมากทั้งจากคนนอกมองเข้ามาข้างในและข้างในเองมองไปข้างนอกและที่สำคัญเมื่อกี้ที่อาร์ตบอกคือเราก็ยังรู้สึกว่ามันเจ๋งมากเลยที่ว่าเหมือนเราจำกัดมุมมองว่าเราจะเห็นให้เห็นต้นไม้ตรงไหนและชั้น1ก็มองเห็นแบบนึงชั้น2เห็นแบบนึงห้องนั่งเล่นเห็นแบบนึงแบบเนี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่พิเศษแล้วก็ดูละเอียดมากเลยถ้าสมมติเรากลับลงไปดูที่ living room อะครับแกจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันมีหลิวอยู่ทั้งหมด3ต้นจาก living room ข้างล่างนะเพราะมันจะไม่เห็นฟาซาดแต่พอขึ้นมาอยู่ข้างบนปุ๊บเราเลือกหลิวแค่ต้นเดียวมาเป็นหลิวประธานแต่เมื่ออยู่ข้างล่างหลิวพวกนี้ไม่ใช่ประธานนะคือไม้รองเพราะเราเอาชุมแสงเป็นประธานแต่พอมาอยู่ตรงนี้เฮ้ยกลายเป็นประธานซะงั้นไม้ประธานไม่ได้แปลว่าต้องเป็นประธานเสมอไปมันเหมือนการแสดงหนังอะเนาะไม่จำเป็นต้องมีพระเอกหรือนางเอกเสมอดังนั้นเราว่าทุกคนสามารถเด่นในตัวของมันเองได้แล้วมันน่าสนใจขึ้นเยอะเลยซึ่งทั้งหมดนี่คืออาร์ตจัดวาง composition หรือองค์ประกอบให้มันแล้วเนี่ยใช่อันไหนจะคราวนี้คุณมาเป็นโฟกัสข้างหน้าคุณมาเด่นบ้างอีกครั้งนึงคุณไปอยู่ข้างหลังนะถูกต้องบ้านมันก็น่าสนใจขึ้นต้นไม้ก็ทำหน้าที่ได้คุมเงินเพราะยังไงเราก็ต้องซื้อต้นไม้ก็คุ้มเงินของเจ้าของบ้านมากยิ่งขึ้นแล้วก็พยายามเติมเต็มดีเทลพวกนี้ทีละนิดเข้าไปหวังว่ามันจะต่อยอดขึ้นได้เรื่อยๆในงานของตัวเราเองครับพอมันเป็นเนินแบบนี้มันก็ตอนแรกเรารู้สึกว่าแปลกนะรู้สึกว่ามันเพื่อสวยงามอย่างเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่เนาะหลายๆคนอาจจะตั้งคำถามนั้นความสวยงามเราว่ามันก็ส่วนหนึ่งแหละคือทำแต่ว่าโจทย์ที่ได้จากเจ้าของบ้านจริงๆเลยนะอยากได้พื้นที่สนามที่ให้คุณย่าสามารถเดินออกกำลังกายได้อันนี้ตอนแรกก็คิดนะแต่ก็ไม่รู้ว่าแบบใช่เปล่าถึงขั้นนั้นไหมอะไรเงี้ยคือตอนแรกเนี่ยเราทำพื้นที่ราบสังเกตนะมีเนินแล้วก็ที่ราบเนี่ยคือคุณย่าเดินแต่พอเดินไปถึงจุดหนึ่งพอมันมีเนินอ่ะมันเกิดตอนแรกเราโฟกัสเรื่องความสวยก่อนกับการเพิ่มพื้นที่สีเขียวอย่างที่บอกเนาะว่าทำให้พื้นที่ปกคลุมของย่ามันเยอะขึ้นสวนมันเลยดูใหญ่ขึ้นแต่พอในการใช้ชีวิตจริงๆเนี่ยมันเหมือนที่แก๊ปมานั่งเลยไม่ได้บอกให้นั่งด้วยบางทีเราเดินไปเนี่ยธรรมชาติของคนบางทีอาจจะอยากจะนั่งพักแต่นั่งตรงนี้ไม่เหมือนกันนะฟีลลิ่งนี้นั่งที่ราบกับนั่งที่นูนเนี่ยการลุกก็ไม่เหมือนกันนอนแผ่ฟีลลิ่งก็อีกแบบนึงเลยมันก็จะอีกแบบเหมือนมันเนี่ยแหละคือความเป็นบ้านการใช้แลนด์สเคปเพื่อไม่ใช่แค่ดูหลายคนทำบ้านสวยหรือเราเองเมื่อก่อนทำบ้านสวยขอดสวยแต่ปฏิสัมพันธ์ที่เราเข้าไปใช้ในสวนมันน้อยมากเลยหลังนี้เรียบง่ายเลยนะสนามคือสนามต้นไม้มี 4-5 ต้นจบเลยที่เหลือยืมต้นไม้จากเพื่อนบ้านทั้งหมดมาเป็นของเรานี่จริงๆคิดถึงลูกด้วยนะเนี่ยแบบทำแบบนี้ลูกก็วิ่งเล่นได้นะชอบเด็กชอบเลยแม่เด็กชอบเลยวิ่งซ่อนหาวิ่งขึ้นเนินสไลด์ลงอันนี้คือพื้นที่ที่แบบเด็กชอบมากๆจริงๆย้อนกลับมาเมื่อกี้คำที่อาร์ตบอกว่ายืม
ต้นไม้หรือสวนเพื่อนบ้านมามันจะมีหลายๆคนที่ชอบพูดนะเวลาไปถึงแล้วบอกว่าเอ้ยเนี่ยเราไปขโมยวิวต้นไม้เพื่อนบ้านมาแต่บ้านอาร์ตมันก็เป็นอีกมุมนึงนะคือเราขโมยเขาก็จริงแต่ว่าเขาก็ได้จากเราด้วยอ่ะมันเปลี่ยนจากคำว่าขโมยเป็นแชร์กันนะเราแชร์แค่ว่าแชร์ลิงเมื่อก่อนเราก็สร้างพื้นที่อย่างนั้นนะพื้นที่เราเรียกมันว่าพื้นที่หัวขโมยขโมยคนอื่นเอาสวนเข้าไปอินทีเรียข้างในดูโล่งขึ้นแต่ขโมยมันคือขโมยไงแต่ถ้าแชร์หมายถึงว่าเราใช้ของเขาและเราก็ให้ของเราแค่เปลี่ยน wording กับวิธีการออกแบบนิดเดียวเปลี่ยนเลยมุมมองเปลี่ยนจริงๆคือบ้านหลังนี้เรารู้สึกว่าเริ่มต้นด้วยการที่เจ้าของบ้านอยากจะมีพื้นที่ว่างให้เป็นร้านกาแฟไว้แต่สุดท้ายแล้วพอระหว่างที่อาร์ตทำไปเราว่ามันเหมือนอาร์ตอาจจะเห็นแบบโอกาสหรือความเป็นไปได้นะในการที่จะสร้างแนวคิดใหม่แล้วว่ามันเป็นแนวคิดที่มันเจ๋งมากเลยนะเพราะเราก็ไม่เคยเจอมาก่อนการที่แบบว่าบ้านหนึ่งหลังจะทำสวนโดยคิดถึงเพื่อนบ้านให้เพื่อนบ้านมาได้ประโยชน์จากสวนอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วในอนาคตจะไปในทิศทางนี้มากน้อยแค่ไหนคือถ้าสมมติแกเห็นงานเราตั้งแต่ยุคแรกๆเขาจะเห็นว่าเราพยายามแทรกสวนเนี่ยเข้าไปในบ้านอยู่แล้วยุคต้นๆก็คือการทำคอร์ดอยู่ในบ้านที่เป็นคอร์ดปิดหรือจะเป็น private คอร์ดก็แล้วแต่พอมันทำมาถึงจุดหนึ่งจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งก็เราก็ทำบ้านหลังหนึ่งที่ให้ต้นไม้เลื้อยคุมทั้งหมดได้ที่ให้บ้านมันหายไปซึ่งมันเป็นการ maximize พื้นที่สีเขียวฟุตพริ้นท์ 100% ของที่ดินบ้านหลังนั้นเราโดนดีไซน์ให้มีแม็กซิมัม 150-180% ด้วยซ้ำพื้นที่สีเขียวหลังจากที่เป็นที่ดินเปล่าหลังนี้เราใช้โปรโตไทป์นั้นไม่ได้คือแต่เรายังอยากได้คอนเซปต์ของการใช้พื้นที่สีเขียวเพราะเรารู้สึกว่าบ้านกับมนุษย์มันคือสิ่งเดียวกันบ้านคือจุดที่ย่อยพื้นฐานที่สุดของความเป็นมนุษย์และมนุษย์กับธรรมชาติมันโหยหากันละกันดังนั้นการที่เราสามารถลิงก์ธรรมชาติเข้ามาในบ้านมันก็สามารถลิงก์เข้าถึงมนุษย์ได้ง่ายขึ้นการที่เราทำพื้นที่สีเขียวอย่างเงี้ยเยอะๆเราว่าพอถึงจุดหนึ่งที่เราทำบ้านเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจบอยู่แค่นี้ได้จริงๆเหรอแค่ทำคอร์ดทำอะไรพวกเนี้ยเหรอมันแอดวานซ์กว่านั้นได้ไหมเราโฟกัสทุกอย่างเพราะเจ้าของบ้านในฐานะของดีไซเนอร์ถ้าเราอยากจะคิดในมุมที่กว้างมุมที่ไม่ใช่จุลภาคสำหรับเจ้าของบ้านอย่างเดียวเนี่ยมุมที่เป็นมหภาพเนี่ยเลยเป็นที่มาของบ้านหลังนี้เราพยายามทำสวนที่แชร์เพื่อนบ้านและแค่หวังว่าสักวันหนึ่งแค่ฝันใช้เรียกว่าความฝันดีกว่าลองคิดจินตนาการเล่นๆถ้าสักวันหนึ่งเราบังเอิญมีซอยถนนสาธารณะทุกคนใช้งานดีไซน์อย่างเนี้ยสมมุติเราเป็นสถาปนิกทำบ้าน10 หลังเลยเรียงต่อกันแล้วใช้คอนเซปต์นี้ทั้งหมดมันกลายเป็นว่าถนนเส้นนั้นจะมีสวนสาธารณะเพิ่มขึ้นมาทันทีโดยที่เจ้าของบ้านไม่เสียประโยชน์กลับเป็นเจ้าของบ้านได้ประโยชน์เพราะว่าเวลามันมองไปที่บ้านตรงข้ามมันเห็นต้นไม้ของเพื่อนบ้านช่วยกันเสริมกันนะใช่จากที่ดินสมมติที่แปลงเนี้ย200 กว่าตารางวามองไปฝั่งตรงข้ามบวกอีก200 กว่าตารางวาเป็น1 ไร่ละมองไปด้านข้างทุกด้านกลายเป็นที่ดินแปลงเดียวเนี่ยกลายเป็นหลายไร่ละอันเนี้ยแหละเจ้าของบ้านได้ประโยชน์แน่นอนสาธารณะก็ได้ประโยชน์เพื่อนบ้านก็ได้ประโยชน์และท้ายที่สุดพอมันรวมอย่างเงี้ยเป็นมหภาพในองค์รวมขนาดใหญ่แล้วว่าบ้านเมืองมันน่าจะน่าอยู่ขึ้นเยอะในเชิงของพื้นที่สีเขียวจริงๆก็ถือว่ามันเป็นหนึ่งงานที่แบบตอนเราคุยเบื้องต้นกับอาร์ตแล้วรู้สึกว่าโหยชอบอ่ะอยากมาถ่ายเร็วๆแล้วก็รู้สึกว่าจากเดิมคนทำบ้านก็อาจจะเน้นว่าแบบว่าชั้นสวยของชั้นอ่ะของชั้นคนเดียวชั้นแฮปปี้ของชั้นคนเดียวแต่ตอนนี้มันก็เผื่อแผ่ไปหาคนอื่นนะแล้วก็ให้อาร์ตเสริมนิดนึงว่าจริงๆแล้วอาร์ตคิดถึงแม้กระทั่งว่าที่ลงจอดรถใช่ไหมเรื่องของไลติ้งอะไรเงี้ยใช่คือต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาทำกำแพงทึบอะเนาะมันก็จะทึบหมดจริงๆที่จอดรถหรือในตัวบ้านน่ะเวลากลางคืนเนี่ยต้องบอกว่าคนเราเวลาอยู่ในบ้านมันเปิดไฟอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยนอกจากการที่เราแชร์สวนแล้วเนี่ยเราแชร์สิ่งที่เราต้องใช้มันทุกวันเนี่ยได้ไหมก็คือแสงไฟบ้านหลังเนี้ยอย่างที่จอดรถตอนกลางคืนจะเห็นเลยรั้วไม่ได้ชนขอบด้านบนแต่โจรปีนเข้าไม่ได้เพราะแก๊ปมันจะเหลือน้อยแต่เราทำเป็นร่องไฟหลืบตลอดแนวฝ้าที่จอดรถเพื่อที่ตอนกลางคืนเนี่ยเปิดไฟลงจอดรถปุ๊บแสงไฟมันจะไลท์อัพไอ้ตัวฝ้าทั้งแผงของที่จอดรถออกมาที่ถนนสาธารณะบ้านหลังนี้เวลาเปิดไฟในห้องนั่งเล่นหรือเปิดไฟสนามพอเราทำรั้วที่มันกึ่ง C2 ได้แสงเหล่านี้มันก็จะโฟลว์ออกไปด้านนอกเป็นเหมือนตะเกียงห้องนั่งเล่นที่อยู่ข้างบนเวลาเปิดไฟมันก็จะเป็นแลนเทิร์นเป็นเหมือนตะเกียงออกมา
ทำให้บ้านหลังนี้มันสว่างขึ้นมาทันที มันคือการเผื่อแผ่แสงสว่างให้กับถนนสาธารณะคนที่เดินผ่านไปผ่านมาในซอยที่มันเคยมืดก็มีแสงสว่างก็รู้สึกปลอดภัยขึ้นแต่ถ้ามันเป็นอย่างเนี้ยต่อเนื่องกันไปทั้งหมดหรือแค่หลังเว้นหลังเราว่าถนนมันดูรู้สึกปลอดภัยขึ้นเยอะอะโดยที่เจ้าของบ้านก็ไม่ได้จ่ายเงินเพิ่มเลยนะแล้วก็ถนนสาธารณะที่มีไฟอยู่แล้วกับมีไฟเยอะขึ้นมันก็แฮปปี้อะทุกคนมันก็ฟินกันทั้งหมดคือมันเป็นแนวคิดที่ไม่ใช่แค่สวนนะลามไปถึงไลติ้งแล้ววันหนึ่งข้างหน้าอาร์ตอาจจะคิดอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกก็ได้จะพยายามแล้วก็รู้สึกว่าอาร์ตเคยบอกแล้วว่ามันเหมือนฟีลแบบนางสาวไทยนิดนึงนะตอบคำถามเพื่อสังคมอะไรเงี้ยแต่เราว่ามันก็โชว์ให้เห็นจริงๆอะว่าบ้านแต่ละหลังจริงๆคุณทำของคุณให้ดีได้แล้วก็ดีเผื่อไปถึงสังคมด้วยเลยนะคือต้องบอกว่าอย่างหลังเนี้ยตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยถ้าเราพรีเซนต์คอนเซปต์เนี้ยตั้งแต่ต้นนะโดยที่บ้านยังไม่เสร็จเนี่ยทุกคนจะบอกว่าโหอาร์ตโคตรนางสาวไทยเลยตอบคำถามเป็นสถาปนิกในอุดมคติมากเลยคิดโลกสวยจริงๆใช่เราต้องเริ่มทุกอย่างจากจุดนั้นแหละสวยเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้หรือไม่ได้ให้ได้มากที่สุดทำยังไงแต่พอณวันนี้มันพิสูจแล้วจริงๆเพราะมันสร้างเสร็จมันไม่ได้เกิดจากกระดาษปีนึงแล้วด้วยอันนี้อยู่ในปีนึงแก๊ปได้เห็นจริงๆว่าวิถีชีวิตมันเป็นอย่างนี้จริงๆต้นไม้มันไม่ได้โดนเซตอัพขึ้นมาเหมือนบ้านที่เสร็จใหม่ๆหลังเนี้ยจะมีความเป็นชีวิตอยู่แล้วเขาใช้วิถีชีวิตอย่างนี้จริงๆห้องนอนที่เฟอร์นิเจอร์มีเท่าที่จำเป็นliving room มีเฟอร์นิเจอร์ที่เรียบร้อยเสมอของทุกอย่างแพ็คอยู่ในตู้ดีฮะดีใจมากที่ได้มาสัมภาษณ์โอ้ยินดีมากๆยินดีมากๆเดี๋ยวคงได้สัมภาษณ์อีกเรื่อยๆนะได้เดี๋ยวมีปีนี้มีให้หลายหลังเลยหวังว่าได้เจอกันบ่อยๆ